สวัสดีค่ะตามไปกับมะเหมียวจ้านะคะวันนี้เราพามากางเต็นท์รับลมหนาวกันที่อุทยานแห่งชาติภูเรือนะคะสถานที่ที่หนาวมากแล้วก็หนาวเร็วที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะวันนี้ก็เช่นกันนะคะอุณหภูมิช่วงค่ำนะคะแตะอยู่ที่12องศาแล้วก็ช่วงเช้านะคะอยู่ที่15องศาเรามาถึงเร็วนะคะเลยขอออกสำรวจชมน้ำตกกันก่อนแล้วก็รอชมพระอาทิตย์ตกดินส่วนช่วงเช้านะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติไปยังยอดภูเรือกันตามเราไปเลยจ้า เลิศพบคือมิสเตอร์เลิศเป็นคนค้นพบใช่ไหม Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
อดภูเรือ 2.1 ปล่อยน้ำหินและจ้ะผ่านพิล้มเลยนะราดกับเส้นทางที่งงๆอุ๊ยนี่คืออะไรก็ชัดจูแต่ป้ายนะฮะมันเป็นเนรนาถฝากพี่เจ้าหน้าที่ผ่านมา200 เมตรเองเหรอลูกสวยๆเป็นสับปะรดเลยห้ามเดินอ๋อห้ามเดินออกนอกเส้นทางเฉย300 เองแล้วเมื่อกี้คืออะไรถ้าเลี้ยวขวาก็คือเจอเลยเหรองงเนี่ยเราเดินมาทางนี้ก็มาคนเดียวไม่แนะนำใครขี้กลัวไม่แนะนำป้ายมันไม่ชัดเจนป้ายมันล้มบ้างป้ายมันลอกบ้างทางแยกเยอะแต่ไม่มีทางบอกว่าซ้ายหรือขวาเจอหนองน้ำอุ้ยเหมือนเขาเพิ่งมาตัดหญ้าOur hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
ไม้ดอกพญาเสือโคร่งบานอยู่3 ดอก 4 ดอก ช่วงธันวาถึงมกรานะคะ ถ้าใครได้มาภูเรืออาจตรงกับที่ต้นซากุระเมืองไทยนะคะออกดอกบานสะพรั่งก็ได้นะคะ การมายอดภูเรือนะคะ เราสามารถนั่งรถนะคะมาจอดตรงจุดบริการแล้วก็ใช้บริการรถรับจ้างขึ้นมายังยอดได้ค่ะ ด้านบนนะคะลมแรงมากๆเย็นสบายสุดๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะสายเดินป่าแบบเรานะคะ ก็ตามรอยกันมาได้ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ